สวัสดีครับอยู่บนเกมทีวีนั่นผมก็จะมาเล่นฟรีไฟครับขอบถ้าพ่อเดินออกนี่ทุกกองเก่งตอนนี้ผมก็จะมาเล่นฟรีไฟครับที่จริงผมอัดคลิปเมื่อวานผมบอกผมอัดคลิปไปว่าอยู่ดีมันก็ว่างเฉยผมกำดีเขากินของไม่เก่งเลยต้องกินหน่อยตอนนี้ผมก็มีเสียงรบกวนน้องๆเพราะผมมีน้องครับก็อย่าไปโม้คือของที่เกมอร่อยอร่อยอ่ะเมื่อวานผมลงคลิปไปแล้วแต่ไม่ได้อัดครับเมื่อวานผมอัดคลิปไปแล้วแต่ผมยังไม่ได้ลงครับเดี๋ยววันนี้ผมจะอัพไปอัดรวดเลยครับตอนนี้ก็เป็นเวลากี่ทุ่มนะลุงดาตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงครับไม่5 โมง7 ทุ่ม 1ละเมื่อกี้กินนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยกูไม่ขอได้ปะนะเฮ้ยอย่าโอ๊ตไอคลิปนี้ตัดเลยป่ะเขาทำไมโรเทสครับเมื่อกี้ก็ขอเล่นใหม่เช่นอยากเลยก็ไม่อยากจะโบก็อยากแต่ผมก็ตอนนี้ผมก็อยากดูอายุผมอายุ1 ปีครับผมก็จะมาเล่นโหมดนี้ครับตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วโอ๊ตถามอีกทีโอ๊ตตอนนี้ก็เป็นเวลาซีนามิอย่าผมขอเล่นตานี้จบครับก็จะปิดคลิปแล้วลงคลิปอีกครั้งนึงก็6 โมงครับเอ้ย2 ทุ่มมาเล่นฟรีไฟกันมาไม่พูดเจ็บจับคอ เ
ยุดคิดแค่นี้ครับไอ้ไม่ใช่เฮียน่าจะอยู่ข้างบนดีแล้วเย้ยไม่น่าเลยกูไม่เล่นแล้ว